ค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณกิติรัตน์ย้ำคำว่าการย้ายกลุ่มใช่ไหมคะคือการย้ายกลุ่มอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจหน่อยได้ไหมคะว่าปัจจุบันรัฐวิสาหกิจเนี่ยแบ่งหลักๆออกเป็นกี่กลุ่มแล้วกำลังจะย้ายออมสินไปอยู่ในกลุ่มไหนครับค่ะจริงจะไปเรียงทุกกลุ่มเดี๋ยวจะเสียเวลารายการของคนอื่นนะครับแต่ว่ารัฐวิสาหกิจออมสินเนี่ยเคยอยู่ในกลุ่มที่2นะฮะก็หมายถึงเป็นกลุ่มที่เรียกว่ามีเป้าหมายในการทำรายได้ทำกำไรนะครับแล้วก็ถ้าทำกำไรได้สูงเท่าไหร่ก็จะเป็นผลตอบแทนที่ดีให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารด้วยค่ะดังนั้นถ้ามีการย้ายกลุ่มนะครับก็ทำให้ธนาคารสามารถที่จะไปอยู่ในกลุ่มที่6หรือเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเพื่อสังคมดังนั้นการที่อยู่ในกลุ่มตรงนี้ครับมีธนาคารอื่นอยู่ในกลุ่มนี้รออยู่แล้วนะครับเช่นอะไรคะเช่นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธกสช่วยเกษตรกรใช่ครับซึ่งสังเกตไหมครับว่าผลประกอบการของธกสก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ทำให้ทุกย่างก้าวที่เขาขยับเนี่ยทำให้พนักงานเขาเกิดความมั่นใจว่าถ้าเกิดขยับไปแล้วมันมีความจำเป็นที่ผลกำไรจะตกลงไปบ้างระยะสั้นก็ไม่กระทบเขานะแต่ผมก็ยังไม่เห็นธกสขยับตรงไหนแล้วมันเคยทำให้ผลประกอบการเขาลงนะถูกไหมฮะแล้วมีอีกไหมคะ SME ด้วยไหมSME อันอื่นๆยังอยู่ในกลุ่มเดิมอยู่ครับก็คือจะย้ายธนาคารออมสินจากรัฐวิสาหกิจที่ต้องทำกำไรนะคะอย่างเช่นพวกอะไรนะนอกจากธนาคารออมสินก็พวกกฟผ.อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะที่เคยมีอยู่แล้วคือย้ายกลุ่มมาอยู่กลุ่มที่ทำเพื่อสังคมมากขึ้นคำถามคือธนาคารออมสินไม่ใช่ธนาคารแบบอาคารสงเคราะห์ที่แบบต้องไปช่วยคนหรือเปล่าคุณกิติรัตน์มันจะกลายเป็นแบบนั้นไหมคะจริงๆผมว่าจริงๆทุกวิสาหกิจในประเทศไทยเนาะไม่ใช่แค่ของรัฐของเอกชนน่ะมีหน้าที่ช่วยสังคมไหมก็จริงคุณอยู่ในสังคมโดยไม่ช่วยสังคมใช่ไหมแล้วคุณจะเอากำไรแต่เพียงอย่างเดียวให้กับองค์กรของคุณซึ่งในบางเวลาเนี่ยเรากำลังต้องการพลังร่วมกันใช่ไหมฮะอย่างเช่นยกตัวอย่างนี้ครับเศรษฐกิจไม่ดีขนาดนี้นะครับแล้วก็คนที่บริหารนโยบายการเงินของประเทศจะกี่คนก็แต่ผมคิดว่าไม่กี่คนหรอกนะที่อยู่ในระดับตัดสินใจเขาไม่อยากจะให้ดอกเบี้ยมันลงแล้วถ้าเกิดองค์กรที่เป็นธนาคารที่อยู่ใกล้ชิดแล้วเห็นชัดๆอยู่ว่าลูกค้าของคุณเนี่ยความสามารถในการชำระหนี้กำลังแย่ลงอย่างชัดเจนนะข้อมูลทุกอย่างยืนยันหมดแล้วธนาคารจะมาตัดสินใจเองว่าฉันจะลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงบ้างแม้อัตราดอกเบี้ยนโยบายยังไม่ลงเนี่ยมันก็เป็นการทำงานเพื่อสังคมถูกไหมฮะแต่เพื่อสังคมอันนี้มันช่วยใครมันช่วยตัวคุณด้วยนะเพราะถ้าคุณไม่ลงเนี่ยครับลูกค้าของคุณจ่ายไม่ไหวเนี่ยในที่สุดปัญหาของหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้มันทวีความรุนแรงขึ้นคุณต้องตั้งสำรองมากขึ้นผลประกอบการของคุณก็จะแย่ลงด้วยความมั่นใจของคนที่มีต่อธนาคารของท่านไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนก็จะแย่ลงไปด้วยถูกไหมฮะแล้วเพราะฉะนั้นจริงคำว่าช่วยสังคมนี่คือช่วยส่วนรวมเพื่อช่วยตนเองอาจจะต้องใช้คำว่าเป็นธนาคารเพื่อการกุศลหรือเปล่าที่เขาแบบวิพากษ์วิจารณ์กันไงพอเขาเห็นข่าวนี้ปุ๊บธนาคารออมสินจะต้องเปลี่ยนมาเป็นธนาคารเพื่อแบบช่วยสังคมแล้วสุดท้ายจะเจ๊งหรือเปล่ามันเริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปคนช่วยสังคมแล้วเจ๊งมีไหม ผมว่าจริงๆคนไม่ช่วยสังคมแล้วเจ๊งเลยมีให้เห็นนะคือเห็นกับตัวเหลือเกินเอากำไรอยู่คนเดียวจนกระทั่งในสุดแล้วเนี่ยคนที่เป็นคู่ค้าทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาไม่เอาด้วยนะคุณจะซื้อของจากเขาคุณก็กดราคาเขาคุณจะขายของเขาก็ขายราคาแพงเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันองค์กรที่เขาเข้าใจบทบาทนะว่าการที่เขาจะซื้อของในราคาที่สูงขึ้นเท่าที่เขาสามารถซื้อได้แล้วนำไปขายต่อในราคาที่ต่ำที่สุดเท่าที่พอจะขายได้แล้วยังคงมีกำไรเนี่ยมันกลายเป็นผลกำไรที่เหมาะสมและมั่นคงดีกว่าไหมนะเพราะฉะนั้นคำว่าแม้ถ้าเกิดตีความว่าคำว่าการกุศลเนี่ยมันเป็นลบแล้วทำให้ติดลบเนี่ยก็น่าเสียใจแต่ว่าองค์กรต่างๆมีหน้าที่ทำกำไรนะครับมีหน้าที่ทำกำไร เพราะถ้าไม่กำไรมันไม่มั่นคงแต่ไม่ได้มีหน้าที่ที่ทำกำไรเป็นเป้าหมายหลักอย่างเดียวโดยเมินเฉยต่อเป้าหมายอื่นซึ่งในที่สุดแล้วเป้าหมายอื่นมันก็จะกลายมาเป็นเป้าหมายที่ส่งผลต่อผลกำไรนั่นเองค่ะแล้วที่บอกว่าเปลี่ยน KPI เนี่ยในรายละเอียดเปลี่ยนยังไงคะคืออย่างเมื่อก่อนทำกำไรเยอะก็จะได้โบนัสเยอะใช่ไหมคะแล้วเปลี่ยน KPI เนี่ยช่วยสังคมมากก็จะยิ่งได้ผลตอบกลับมามากคือยังไงคุณกิติรัตน์ขยายความหน่อยได้ไหมคะก็ผมแค่ยกตัวอย่างนะครับว่าเช่นถ้าเกิดเราบอกว่าอยู่ที่ตัวกำไรอันอื่นก็ไม่ต้องไปดูเลย
แต่ถ้าเกิดเรากำลังบอกว่าเป้าหมายคือ เราสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับลูกค้ารายกลาง รายย่อยหนี้สินข้าราชการได้เป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้ ก็สามารถถือเป็นผลลัพธ์ที่เป็นบวกใช่ไหม เพราะการแก้ไขปัญหาของเขาจากที่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ กลับมาให้กำลังจะก่อให้เกิดรายได้เนี่ย ในที่สุดมันจะเป็นผลกำไรในระยะยาวถูกไหมฮะแต่ในปีนั้นๆเองอาจจะเป็นปีที่ยังไม่เกิดผลกำไรใหม่ขึ้นมาในทันที แต่ต้องทำงานหนักนะเพื่อที่จะประชุมแก้ไขกับสหกรณ์ออมทรัพย์ เพื่อที่จะประชุมแก้ไขหนี้กับเจ้าหนี้รายอื่น เพื่อจะปรึกษาหารือกับตัวลูกหนี้ดังนั้นการที่เราสามารถทำให้กลุ่มนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นลูกค้าที่ปรับโครงสร้างหนี้และมีแนวโน้มที่จะผลสำเร็จจะเกิดขึ้นในงวดบัญชีถัดไปเนี่ยวัดเป็นผลสำเร็จในการทำงานได้ แบบนี้เราจะไม่ยกย่องพนักงานหรือว่ามาทำงานหนักหนูอยากรู้ว่าคอนเซปต์แบบนี้มันไอเดียมันมาจากไหนคืออย่างที่ผ่านมาโอเครัฐก็จะมีกลไกรัฐวิสาหกิจต่างๆอยู่แล้วแล้วมันไม่พอที่จะช่วยประชาชนหรอจนเราจะต้องโยกออมสินมาอยู่ในกลุ่มที่6อะค่ะคุณกิติรัตน์ความจริงสำหรับผมนะฮะอยู่กลุ่มไหนก็ไม่มีความหมายนะฮะตราบเท่าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขามีความมั่นใจแต่ว่าด้วยความที่เราไปจัดอย่างนั้นในอดีตไว้ทำไมก็ไม่ทราบนะว่าเราต้องการที่จะให้เขาทำกำไรเยอะๆเนี่ยมันก็นำไปสู่ความเข้าใจผิดเพี้ยนไปได้เหมือนกันนะว่าอย่างอื่นอย่าไปยุ่งนะฮะอะไรที่มันจะเกิดผลในอีกปีหน้าเนี่ยแต่ปีนี้มันยังไม่เกิดผลอย่าเพิ่งไปทำเลยเนี่ยเอาแต่กำไรอย่างเดียวก่อนถ้ามันในสุดมันก็ได้กลายเป็นองค์กรที่มุ่งเป้าระยะสั้นกันไปหมดเนี่ยแล้วผมคิดว่าองค์กรอย่างธนาคารออมสินเนี่ยไม่เหมาะอย่างนั้นแน่ๆนะฮะแล้วอย่างเดียวกันว่าเวลาการเปลี่ยนแปลงถ้าคนตั้งเป้าว่าถ้าเปลี่ยนจากกำไรมากๆสุดท้ายจะเปลี่ยนไปขาดทุนหรือเนี่ยเรากำลังกระโดดจากจุดที่กำไรมากไปสู่ขาดทุนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ใครอยากให้เกิดถูกไหมฮะดังนั้นการที่เราจะกำไรมากๆในระยะสั้นเนี่ยมาเป็นกำไรไม่มากนักในระยะสั้นแต่จะกำไรมากขึ้นในระยะยาวเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคือคีย์เวิร์ดคือเราต้องการยังไงคะให้ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งสินเชื่อได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าอย่างผมยกตัวอย่างนี้ครับทุกวันนี้คนก็วิจารณ์กันเนาะว่านี่นอกระบบมีปัญหารุนแรงใช่ใช่แล้วเราเคยส่องกระจกตัวเราเองไหมที่อยู่ในระบบทำไมเขาถึงไปใช้นี่นอกระบบเข้าถึงสินเชื่อได้ยากก็มันเข้าในระบบไม่ได้ไงฮะก็จะไปขอกู้ที่ไหนก็ไม่ให้พอไม่ให้เขาก็ไม่มีทางเลือกเขาชีวิตต้องดำเนินต่อไปเขาก็ต้องไปหากู้จากเงินนอกระบบซึ่งอัตราดอกเบี้ยก็สูงถูกไหมฮะ ดังนั้นถ้าเกิดจะถามว่าคนที่เป็นสถาบันการเงินในระบบเนี่ยไม่เอากระจกมาส่องตัวเองบ้างเหรอไม่อับอายบ้างเหรอว่าอุตสาห์เป็นสถาบันการเงินในระบบ ที่เขาอนุญาตให้รับฝากเงินแล้วอะแต่ไม่สามารถดูแลคนจำนวนมากทั้งที่อยู่ในสังคมเดียวกันจนกระทั่งเขาจะต้องเดินไปหาที่พึ่งทางอื่นแต่ถ้ามองมุมกลับมันอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เขาเดินไปขอสินเชื่อคือเขาอาจจะไม่ได้มีเครดิตพอที่จะขอสินเชื่อตามระบบปกติจนเขาต้องออกไปพึ่งสินเชื่อนอกระบบหรือเปล่าคะก็ถูกไงฮะแต่เคยคิดจะช่วยเขาไหมว่าเขาไม่มีเครดิตพอเนี่ยทำยังไงถึงจะมีเครดิตพอนะฮะทำยังไงคนที่ไม่เคยเข้ามาในระบบจะมีเครดิตพอผมยกตัวอย่างนี้นะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายนะแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผมเคยไปปรึกษาหรือกับธนาคารไหนนะแต่ธนาคารในบ้านเราไม่มีธนาคารในเล็กสักธนาคารหนึ่งถูกไหมฮะแล้วถ้าเกิดผมจะเลือกทำงานกับมหาวิทยาลัยสักบางแห่งแล้วบอกว่าในทันทีที่คุณจบมาสำเร็จการศึกษามาเนี่ยเราจะชวนคุณมาเป็นผู้เปิดบัญชีสะสมทรัพย์นะครับออมทรัพย์เงินเปิดบัญชี100 บาทเนี่ยมาเปิดกับเรานะแล้วเราจะลองให้สินเชื่อคุณในรูปแบบของการเบิกเกินบัญชีสัก 2,000 บาทนะถามว่าให้ทำไมจะได้ลองฝึกไงว่าเวลามีหนี้แล้วจะบริหารจัดการหนี้ยังไงแล้วถ้าเกิดเขาบริหารจัดการหนี้ 2,000 บาทนั้นได้ดีตลอดปีปีหน้าเขาจะกลายเป็นคนมีเครดิตไหมถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราไม่คิดเรื่องระยะสั้นเพราะว่าอะไรเปิดไปแล้วเดี๋ยวชักดาบเลยเดี๋ยวเบี้ยวเลยในระยะสั้นเนี่ยมันจะเกิดผลเสียหายคนนั้นเขาจะทำอย่างนั้นไหมนะโอกาสทำก็มีใช่ไหมฮะโอกาสไม่ทำก็มากใช่ไหมเพราะว่าเขาต้องการสร้างเครดิตของเขาเขารู้ว่าเขาสำเร็จการศึกษามาเขามีอนาคตสดใสรออยู่เขาจะไปทำร้ายตัวเองในการที่
เป็นหนี้เสียด้วยเงินนิดๆอย่างนั้นทำไมอ๋อคือคอนเซ็ปต์เหมือนลองหยิบยื่นโอกาสให้เขาก่อนใช่ถูกต้องครับดังนั้นถ้าเกิดเราบอกว่าเรากลัวว่าทำแล้วเนี่ยจะเป็นผลเสีย เราก็เลยไม่ทำแต่อะไรจะเป็นหลักประกันว่ามันจะไม่เกิดผลเสียแล้วคะแน่นอนว่ามันอาจจะดีก็ได้ แต่มันอาจจะเสียก็ได้ถ้าดีมันดีอยู่แล้ว แต่ถ้ามันเกิดผลเสียขึ้นมาอะไรจะเป็นหลักประกันว่าแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงถ้าเสียก็ยอมรับว่ามันเสีย เพราะคุณอยู่ในสังคมถูกไหมครับเวลาจะหยิบยื่นโอกาสให้คน100 คนน่ะถ้ามันเสียทั้ง100 คนเนี่ยแสดงว่าต้องมีความผิดพลาดแล้ว เราเลือกมหาวิทยาลัยที่จะทำงานด้วยผิดมหาวิทยาลัยหรือเปล่านะก่อนหน้าที่เราจะให้สินเชื่อเขาจำนวนน้อยๆเนี่ยเราเคยชวนเขามาฟังสัมมนาฝึกอบรมกันไหมว่าการรักษาเครดิตที่ดีมันมีผลดียังไงเราเคยอธิบายความกับเขาไหมว่าไอ้การที่มีตรงนี้นะแล้วพยายามอย่าไปใช้สินเชื่อนี้ถ้าไม่จำเป็นนะยกเว้นวันนั้นพลาดพลั้งจริงๆเงินเดือนมันหมดตั้งแต่ตอนสัปดาห์ที่3เนี่ยก็มาเบิกตรงนี้ไปใช้นะแล้วพอเงินเดือนหน้าออกมาก็เอามาคืนนะเราเคยทำอย่างนั้นไหมถูกไหมฮะถ้าเรามาตั้งคำถามว่าทำแล้วถ้าเกิดมันไม่คืนเป็นยังไงก็เป็นสิ่งที่เป็นอยู่อย่างนี้ครับมันถึงได้กลายเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครหยิบยื่นโอกาสให้คนที่เขาอยู่นอกระบบเนี่ยนะได้เข้ามาลองเป็นคนที่มีประวัติมีสินเชื่ออยู่ในระบบใช่ไหมอ๋ออันนี้อาจจะเป็นโจทย์หนึ่งที่รัฐบาลพยายามที่จะเอามาเชื่อมกับการแก้หนี้ด้วยแต่อันนี้ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่ายกตัวอย่างเฉยแล้วก็ไม่ได้บอกว่าออมสินจะทำนะครับแต่ผมก็จะบอกว่าถ้าองค์กรที่ทำกำไรอยู่ขนาดนี้ปีที่แล้วเขาประกาศผลกำไรกันในขนาดตั้งสำรองกันอย่างมหาศาลแล้วนะยังกำไรเป็นแสนล้านเนี่ยใช่เป็นผมอายเนาะคือเขาบอกว่าในยามที่บ้านเมืองเกิดวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจธนาคารเป็นธุรกิจเดียวที่ถ้าจะเป็นเสือนอนกินเลยนั่นสิดังนั้นสมมุติว่าเราคิดว่าถ้าเราจะมีโครงการบางโครงการที่อาจมีความเสี่ยงบ้างนะฮะแล้วคำว่าอาจมีความเสี่ยงก็แปลว่าพอทำแล้วเนี่ยมันอาจไม่เป็นความเสียหายเลยนะมันอาจจะกลายเป็นมิติใหม่ของการสร้างโอกาสที่ดีในอนาคตแล้วน้องๆเหล่านั้นบางคนที่เขามาเป็นลูกค้าในขณะที่เขายังไม่มีเครดิตอะไรนักหนาเนี่ยแบงค์นั้นหยิบยื่นโอกาสให้เขาอะวันหนึ่งถ้าเขาเป็นนักธุรกิจเขาจะไปแบงค์ไหนเขาก็ต้องไปแบงค์นี้นะเพราะเขามีความรู้สึกกตัญญูผูกพันถูกไหมฮะดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไม่เป็นฝ่ายยื่นไปก่อนแล้วต้องยื่นหมูยื่นแมวเนี่ยบางคนเขาไม่มีแมวจะยื่นนะบางคนเขาไม่มีหมูจะยื่นไอ้การที่เราจะมีโครงการในลักษณะนี้เพื่อทำให้การพัฒนาส่วนรวมมันมีโอกาสที่ดีขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นเนี่ยมันย่อมมาด้วยความเสี่ยงถูกไหมฮะเราคาดการผลลัพธ์ไหมคะแน่นอน high risk high return แล้วคาดการผลลัพธ์ไหมว่าถ้ามันทำแบบนี้แล้วผลที่ได้กลับมามันจะดียังไงผมไม่เห็นด้วยคำว่า high risk high return นะผมไม่รู้ใครเป็นคนพูดคำนั้นแต่ที่จริงเขาต้องพูดอย่างนี้ครับถ้าจะใช้คำภาษาอังกฤษนะคือ high risk high require return คือหมายถึงว่าถ้าเกิดมันเสี่ยงมากๆจริงๆนะผมต้องการผลตอบแทนที่สูงให้คุ้มนั้น high return กับ high require return ไม่เหมือนกันเพราะสุดท้าย high risk แล้วมันอาจจะ low return ก็ไม่เป็นไปได้ถูกไหมฮะดังนั้นประเด็นนี้ไม่ใช่เป็นประเด็นที่ถกเถียงแต่ว่าจะอยู่ในสังคมแบบเอาของตายแน่ๆใช่ไหมมันถึงได้เป็นสังคมอย่างนี้ไงครับสังคมที่ธุรกิจขนาดใหญ่นะสามารถได้สินเชื่อมากมายอัตราดอกเบี้ยต่ำเหลือเกินคนที่เขามีศักยภาพมีความเสี่ยงมากกว่าอีกหน่อยหนึ่งแทนที่จะให้โอกาสเขาเข้ามาโดยอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นตามสมควรนะก็ไปแย่งกันอยู่ในกลุ่มที่เป็น low risk แล้วก็ low require return แล้วก็ low return จริงๆด้วยสุดท้ายคุณก็ได้ low return กันไปหมดแล้วคนอื่นๆล่ะแล้วถ้าเกิดรายกลางๆเหล่านั้นเขาขาดโอกาสเหล่านั้นเขาจะเติบโตมาเป็นคู่แข่งของรายใหญ่ๆเพื่อให้สังคมมันดีขึ้นได้ยังไงถูกไหมฮะดังนั้นคำว่าเป็นเพื่อสังคมเนี่ยผมคิดว่ารายใหญ่ๆยิ่งต้องมีแง่คิดเรื่องนี้มากและแม้รายเล็กๆเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดเรื่องสังคมนะถูกไหมฮะท่านเคยเห็นในคลิปใช่ไหมว่าร้านอาหารบางร้านเนี่ยมีคนเขาไม่มีข้าวกินเดินมาขอเนี่ยเขาให้เลยไม่คิดเงินด้วยเกิดผลเสียกับผลกำไรเขาไหมเกิดแน่นอนนะแต่เขาทำอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะเขาคิดว่าคนบางคนเนี่ยมันต้องการโอกาสที่จะเดินต่อ
แล้ววันหนึงถ้าเดินต่อได้เขากลับมาร้านนี้เขาก็ต้องมารักร้านนี้แน่ๆนะกับจริงๆการที่คนอดอยากเต็มทั้งประเทศเขาอาจจะช่วยทั้งประเทศไม่ได้แต่เขาช่วยสัก2-3 รายเนี่ยมันกลายเป็นลดโอกาสของอาชญากรรมนะของคนที่ด้อยโอกาสแล้วไม่มีทางไปต้องทำสิ่งเลวร้ายเนี่ยลงได้เนี่ยสังคมก็น่าอยู่นะถูกไหมฮะค่ะโอเคเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อคือเมื่อวันก่อนเนี่ยทีมข่าวเราไปสัมภาษณ์นะคะคุณเผ่าภูมิแล้วก็พูดเหมือนประมาณว่านอกจากธนาคารออมสินแล้วเนี่ยอาจจะมีธนาคารอื่นด้วย ที่จะคงคอนเซ็ปต์ในลักษณะคล้ายๆกับที่ธนาคารออมสินกำลังทำแต่รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าต้องกลับมาหาคำตอบนะคะช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ